ไม่เกลไม่ได้ขโมยน้องเกลรีบปฏิเสธคุณแม่ใหญ่เลยค่ะและนี่คืออาการของน้องเกลเมื่อโดนคุณแม่แซวว่าขโมยเลโก้เขาได้ไงทั้งน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยนะคะท่าทางจะงอนคุณแม่ชมแล้วล่ะค่ะเพราะเกลไม่ได้ขโมยนะคะการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีน้องเกลรู้ค่ะและในทุกๆครั้งเลยนะคะที่น้องเกลได้ออกไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ชมและป้าเจี๊ยบพี่ๆ FC ก็จะมีโอกาสได้พบเจอกับน้องเกลค่ะและทุกครั้งนะคะที่น้องเกลพบเจอ FC ก็จะไม่ลืมทักทายพี่ๆ FC เลยนะน่ารักสุดๆไปเลย